างดีมากเลยครับแสงดีนะครับเป็นบริเวณที่เป็นเราจะเห็นว่าจะเป็นนะฮะจะเป็นป่ากงกลางที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับแต่พืชส่วนใหญ่จะเป็นแสมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นบริเวณที่เป็นป่าเลนเกิดใหม่นะครับในบริเวณภาพงามธรรมชาตินะครับที่ใกล้เคียงมีเสียงสัตว์ป่าส่วนใหญ่ก็เป็นนกครับนกหลากหลายชนิดที่นี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยนะจะเดือดร้อนไก่ดาวนะครับกาแฟนะครับกาแฟซองสำเร็จรูปกับการทอดนะครับทอดไข่ดาวสองฟองด้วยนะครับก็หน้าตาก็สำหรับอาหารที่คนแคมป์ก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหนึ่งเท่ากับเวลาเล็กน้อยนะครับได้ทำกิจกรรมอร่อยนะครับ